ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประชันวิสัยทัศน์หรือการดีเบตนัดแรกเพื่อที่จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะตลอดเวลา90นาทีที่สื่อมวลชนติดตามการดีเบตกันอย่างใกล้ชิดปรากฏว่าเฮดไลน์ที่ออกมาจากสื่อหลายๆสำนักคล้ายกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะว่าได้เห็นการตอบโต้กันอย่างดุเดือดระหว่างผู้สมัครทั้งสองคนค่ะสื่อทั้งหลายก็พยายามที่จะวิเคราะห์โทนและเนื้อหาในการปะทะกันทางวาจานะคะก็บอกว่าโอ้ดูแล้วเป็นหายนะดุเดือดเต็มไปด้วยการขัดจังหวะและแสดงให้เห็นว่าการดีเบตเนี่ยพังพินาศและไม่มีเนื้อหาอะไรใหม่เลยนะคะเป็นความพยายามของสื่อที่จะวิเคราะห์ตลอดเวลา90นาทีของการดีเบตซึ่งก็ดูแล้วเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ค่อยจะได้ประโยชน์ในเรื่องเนื้อหาและเต็มไปด้วยการขัดกันไปขัดกันมาระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดนแต่สำหรับพิธีกรก็พยายามที่จะเดินหน้าทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยเฉพาะการตั้งคำถามถึงท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อกลุ่มคนผิวขาวที่มองว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นหรือ White Supremacist ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะประณามคนกลุ่มนี้หรือไม่ที่พยายามก่อเหตุรุนแรงโดยเฉพาะที่รัฐที่เมืองพอร์ตแลนด์ค่ะ Are you willing tonight to condemn white supremacists and militia groups and to say that they need to stand down and not add to the violence in a number of these cities, as we saw in Kenosha and as we've seen in Portland? Sure, Are you I'm prepared willing to do specifically do it? Well, go ahead, sir. I would say almost everything I see is from the left wing, not from the right wing. So what are you saying? I'm willing to do anything. I want to see peace. Then do it, sir. Say it. Do it. Say it. Do you want to call him? What do you want to call him? Give me a name. Give me a white name. Supremacists and who would you like me to condemn? White supremacists and right Proud Boys, stand back and stand by. But I'll tell you what. Somebody's got to do something about Antifa and the left because this is not a right-wing problem. This is a left-wing. This is a left-wing problem. This is radical left. Will you shut up, man? Listen, who is on your list, Joe? Who's on your list? Gentlemen, I think we've ended this. เป็นเรื่องที่บาดใจประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พอสมควรนะคะเพราะว่าเป็นที่รับรู้ว่ากลุ่ม White Supremacist หรือว่ากลุ่มคนผิวขาวที่มองว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นก็คือฐานเสียงสำคัญของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเขาไปยอมรับในเวทีดีเบตและกล่าวประณามกลุ่มคนเหล่านี้ตรงๆก็แน่นอนว่าจะทำให้กระทบกระเทือนฐานเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และเขาก็ไม่ยอมคำว่าประณามการกระทำของกลุ่ม White Supremacist แล้วก็พยายามที่จะไปบอกว่าทางโจไบเดนนั่นแหละเป็นพวกนิยมซ้ายและเป็นพวกที่พยายามทำให้เกิดความรุนแรงจากการประท้วงของกลุ่ม Black Lives Matter นะคะเป็นหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นและเป็นสถานการณ์จริงในสังคมสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเชื้อชาติการก่อความรุนแรงและการเหยียดสีผิวอีกหนึ่งวิกฤตที่กำลังรุมเร้ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็คือเรื่องโควิด -19 เพราะว่าคนเสียชีวิตในสหรัฐขณะนี้อยู่ที่กว่า 200,000 คนสูงที่สุดในโลกนะคะและกลายเป็นเรื่องที่ทางโจไบเดนก็พยายามที่จะหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะและทั้งสองคนโต้กันเรื่องนี้บนเวทีด้วยค่ะNever have done the job that we did. You don't have it in your blood. You could have never done that job. I know how to do the job. I know how to get the job Well, you didn't do very well in swine flu. H1N1, you were a disaster. Your own chief of staff said you were a disaster. 14,000 people died, not 200,000. There was no economic recession. Sir, you made there was no recession. โจไบเดนก็พยายามบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ตระหนกกับเรื่องโควิด -19 แล้วก็ไม่ตัดสินใจไม่เตรียมการไม่ทำอะไรเลยทำให้เกิดความเสียหายมากขนาดนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าแล้วคุณล่ะในช่วงที่เกิดไข้หวัดนกช่วงที่คุณเป็นรองประธานาธิบดีก็จัดการปัญหาได้ไม่ดีโจไบเดนก็บอกว่าช่วงนั้นคนเสียชีวิตไป 14,000 คนนะคะไม่มากถึงยุคโควิด -19 และเศรษฐกิจก็ไม่ได้ถดถอยเท่ากับยุคนี้ก็พยายามที่จะโต้กันเพราะว่าทั้งฐานเสียงของสองฝ่ายเห็นต่างกันซึ่งทรัมป์พยายามที่จะบอกว่าสหรัฐไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยกับเรื่องโควิด -19 ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาก่อนที่จะถึงการประชันวิสัยทัศน์ในวันนี้ก็คือเมื่อสำนักข่าวนิวยอร์กไทมส์ออกมาเปิดโปงกรณีการเลี่ยงภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าปี 2016 ปี 2017 ซึ่งเป็นปีที่ชนะการเลือกตั้งด้วยนะคะทรัมป์จ่ายภาษีไปแค่$750สหรัฐเท่านั้นเรื่องนี้พิธีกรถามประธานาธิบดีทรัมป์ว่าแล้วจริงๆคุณจ่ายภาษีเท่าไหร่ Oh, Mr. President, I'm asking you a question. Will you tell us how much you paid in federal income taxes in 2016 and 2017? Millions of dollars. You paid millions of dollars? Millions of dollars. So yes. not 750. Millions of dollars. And you'll get to see it. And you'll get to see it. But let me just tell you, Chris, let me just tell you something, that it was the tax laws. I don't want to pay tax. Before I came here, I was a private developer. I was a private business people. Like every other private person, unless they're stupid, they go through the laws, and that's what it is. He passed a tax bill that gave us all these privileges for depreciation and for tax credits. We build a building and we get tax credits like the hotel on Pennsylvania Avenue. You get a massive, which, by the way, was given to me by the Obama administration, if you can believe that. Now, the man got fired right after that happened. But Vice President Biden, you want to respond? Yeah, I do want to respond. Look, the tax code that made him, put him in a position that he pays less tax than a school teacher makes on the money a school teacher makes is because of him he says he's smart because he can take advantage of the tax code. And he does take advantage of the tax code. That's why I'm going to eliminate the Trump tax cuts. And I'm going to eliminate those tax cuts and make sure that we invest in the people who, in fact, need the help. People out there need help. But why didn't you do it over the last 25 years? Because you weren't president. Because you weren't president screwing things up. You were a senator. And You're by the way, worst president America has ever had. Hey, Come Joe, on. let me just tell you, Joe. I've done more in 47 months. I've done more than you've done in 47 years, Joe. We've done things that you never even thought of doing, including fixing the broken military that you gave me, including taking care of your vets. Mr. President, we're talking about the economy. I'd like to ask. ชนกันกลางอากาศหลายรอบมากนะคะตลอด90นาทีมีคนไปนับว่าโดนัลด์ทรัมป์ไปแทรกขัดจังหวะโจไบเดนถึงประมาณ73ครั้งค่ะเฉลี่ยก็ประมาณนาทีละ1ครั้งนะคะเกือบจะนาทีละ1ครั้งค่ะทำให้เห็นว่าการโต้เถียงการประชันวิสัยทัศน์ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของลีลาเรื่องของการพยายามโชว์ว่าต้องการสู้ต้องการโต้ถกเถียงกันมากกว่าที่จะเน้นไปในเรื่องเนื้อหานะคะหลังจากจบการโต้วาทีก็มีสำนักข่าวไปถามคนที่ดูการดีเบตสดๆถามว่าจะให้ใครชนะมีผลสำรวจออกมาเบื้องต้นนะคะจาก CBS News ก็บอกว่าให้ไบเดน 48% ให้ทรัมป์ 41% ค่ะขณะที่ CNN บอกว่าไบเดนได้ไป 60% ชนะขาดทีเดียวนะคะและโดนัลด์ทรัมป์ได้ไป 28% แต่ทาง CNN นี่ออกตัวนะคะว่าไปถามกลุ่มคนที่รัฐโอไฮโอซึ่งดูการดีเบตสดๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่โอไฮโอก็มีแนวโน้มว่าจะเลือกพรรคเดโมแครตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่น่าแปลกใจที่ผลสำหรับ CNN ออกมาแบบนี้อีกหนึ่งสำนักค่ะ Fox News ไม่ได้ทำโพลแต่ว่าไปถามความคิดเห็นของทางเจ้าหน้าที่นักวิเคราะห์การหาเสียงของ Fox News เองนะคะชอนแฮนนิตี้เขาก็บอกว่าโอ้ยดูอ่อนแอมากเลยดูไม่มีแรงดูสับสนดูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่สำหรับโจไบเดนแล้วก็เห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจัดการโจไบเดนอยู่หมัดทีเดียวนี่เป็นเสียงวิเคราะห์ที่ออกมาจาก Fox News ซึ่งก็ต้องรับรู้ไว้นะคะต้องเทคโน้ตไว้ว่า Fox News เนี่ยขึ้นชื่อว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชื่นชอบแต่สำหรับคนดำเนินรายการในวันนี้ก็คือคริสวอลเลซเป็นพิธีกรจาก Fox News เช่นเดียวกันนะคะแต่คนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วันนี้ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าวอลเลซเองก็คงรู้ว่าห้ามทับยากจริงๆที่จะเป็นกรรมการห้ามมวยระหว่างผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนี้และก็ต้องพยายามขัดจังหวะหลายๆครั้งเพื่อให้ทั้งสองคนเข้าประเด็นและสื่อจำนวนมากก็มองว่าจริงๆแล้ววอลเลซทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วภายใต้ข้อจำกัดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
และอาจจะไม่มีใครทำหน้าที่ในวันนี้ได้ดีไปกว่าวอลเลซแต่บางสำนักก็บอกว่าจริงๆเขาน่าจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านี้นะคะดิฉันคิดว่าโจทย์ต่อไปการดีเบตครั้งต่อไปนี้น่าจะเป็นโจทย์ยากสำหรับพิธีกรว่าจะห้ามมวยอย่างไรระหว่างคู่ดีเบตอย่างโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องไทย PBS และรายการที่นี่ไทย PBS อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากเราค่ะ